สวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมาดูวิธีการทำถนนหินคลุกบดอัดแน่นนะครับมีอยู่3ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็คือต้องทำการปรับถนนดินลูกรังอันเดิมก่อนนะครับปรับให้มันเรียบๆนะครับเสร็จแล้วก็ใช้รถบดดินนะบดให้มันเรียบรอบแรกนะครับเป็นอันเสร็จนะครับขั้นตอนที่2ก็คือเอาดินมาเสริมเข้าไปนะครับโดยเอารถดำเนี่ยขนดินมาถมเสร็จก็ให้ใช้รถเกลี่ยดินนะครับจะใช้รถไถแบบนี้หรือว่าเป็นรถดันดินก็ได้นะครับดันดินให้มันเรียบๆนะตัวนี้เขาถมดินเสร็จแล้วเนี่ยนี่คือเสร็จแล้วนะครับเขาจะเอาหินลูกเสร็จแล้วก็รถปรับหน้าดินเข้ามาปรับมาเกลี่ยดินอีกรอบนึงนะครับเกลี่ยเสร็จแล้วก็รถบดดินก็บดอีกรอบนึงครับบดให้มันเรียบๆนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนที่3ก็คือเอาหินคลุกนะครับมาลงเอาหินคลุกมาลงเลยนะครับโดยใช้รถดำขนหินอันนี้มันเป็นหินคลุกดินนะเสร็จแล้วก็ใช้รถดันดินดันให้เรียบๆนะครับเสร็จแล้วก็ใช้รถเกลี่ยดินนะครับมาเกลี่ยดินเกลี่ยให้มันเรียบแล้วก็เอารถบดดินนะบดเป็นรอบที่3นะครับอันนี้คือฝนตกนะครับก็เลยดินก็เลยติดนิดนึงเสร็จแล้วก็เกลี่ยอีกรอบนึงอันนี้เกลี่ยหลายรอบนะครับเกลี่ยจนถนนมันเรียบนะครับแล้วก็เกลี่ยรอบนึงก็บดรอบนึงอย่างนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาบดกันกี่รอบนะแต่รู้สึกว่าเขาจะปรับให้ทางมันเรียบนะครับเสร็จแล้วสุดท้ายก็ลดบดดินก็บดให้มันเรียบเป็นรอบสุดท้ายนะครับเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะทางหินคลุกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วรอให้ฝนตกมานะครับฝนตกมาล้างสัก2-3 รอบหน้าถนนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วจะเห็นว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยว่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีการทำถนนหินคลุกบดอัดแน่นนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ